ณเฉลิมตอนนั้นจะบอกเลยคุณเข้าใจผิดนะผมไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับคุณพูดอะไรระวังนะบ้างคุณใหญ่โตได้ในพรรคคุณนึกถึงแก้8คดีให้คุณแล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณจะเปลี่ยนนิสัยพูดถึงผมเนี่ยอย่าเอ่ยถึงเท้ามันไม่สุภาพเราจะหันหลังให้คุณตลอดชีวิตนี่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวนะส่วนเมื่อวานนี้หลังจากที่ร้อยตำรวจเอกด็อกเตอร์เฉลิมอยู่บำรุงออกมาฟาดงวงฟาดงาเขาก่อนนะว่าตัดขาดแล้วนะทักษิณชินวัตรนะคุณเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะปรากฏว่าเมื่อวานนี้ลูกของคุณทักษิณเดินทางไปที่บ้านริมคลองไปประสานนะไปเยียวยาหัวใจนะเมื่อวานนี้มีการเผยแพร่ภาพนะออกมาทั้งคุณวันอยู่บำรุงนะมีการเผยแพร่ภาพนี้ค่ะดร.เฉลิมอยู่บำรุงแล้วก็คุณกาโม่คือคุณแพทองธารช่วยหลบหน่อยได้ไหมคะทำไมฮะน้องอยากเห็นคุณกาโม่ชัดๆค่ะอ๋อสูงมากเลยนะสูงค่ะนี่สูงกว่าพ่อเออนะนี่คุณวันอยู่บำรุงนี่โพสต์ Facebook เนี่ยบอกสุดชื่นมื่นค่ะแล้วก็มีภาพนะคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยโพสต์ภาพนี้แล้วก็แท็กไปที่ชื่อของแพทองธารกาโม่แล้วก็แฮชแท็กอยู่บำรุงแฮชแท็กครอบครัวเพื่อไทยแฮชแท็กครอบครัวใจถึงพึ่งได้นี่นะเอาตกลงพี่วันก่อนหน้านั้นไลฟ์ไม่ใช่เหรอผมจะเข้าพักเพื่อไทยครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้จำได้ไหมจำได้จำวันที่ไปเลือกหัวหน้าพักอ่ะค่ะนะแต่นี่ขึ้นมาปุ๊บมีภาพนี้ออกมาปรากฏว่าอิโมจิข้างบนรูปหัวใจยูบลงมือไหว้นะแล้วก็รูปยิ้มใบหน้ายิ้มแล้วก็มีหัวใจเห็นไหมแค่นี้เหรอจบแล้วเคลียร์ใจจบแล้วที่ออกมาเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้เยอะแยะอ่ะตอนนั้นอ่ะจนถึงขั้นดราม่าเหมือนกันนะฮะเออนะคุณเฉลิมตอนนั้นจะบอกเลยคุณเข้าใจผิดนะผมไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับคุณพูดอะไรระวังนะบ้างคุณใหญ่โตได้ในพรรคคุณเห็นไหมนึกถึงแก้8คดีให้คุณแล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณจะเปลี่ยนนิสัยพูดถึงผมเนี่ยอย่าเอ่ยถึงมือถึงเอ่ยถึงเท้ามันไม่สุภาพเราจะหันหลังให้คุณตลอดชีวิตนี่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมกล่าวนะแล้วยังบอกว่านี่ตัดสินใจถูกที่สุดในชีวิตแล้วไม่ได้สนิทกับครอบครัวทักษิณสนิทแต่กับนายทักษิณและคุณหญิงพจมานไม่ต้องมีอะไรมาพูดกันอีกมันสายเกินไปแล้วโอ้โหนี่ตอนนั้นนะตอนนั้นใช่มันสายเกินไปแล้วไม่ต้องมาพูดอะไรกันอีกสนิทกับคุณทักษิณคุณหญิงพจมานไม่ได้สนิทกับครอบครัวปรากฏว่าครอบครัวไปเจอนะอุ้งอิงไปเจอทีเดียวลูกสาวของเก้าแสดงว่าอุ้งอิงเนี่ยบารมีแก่กล้านะไปแล้วปุ๊บสะกดสยบด็อกเตอร์เฉลิมอยู่หมัดเลยอะเหมือนไปปุ๊บไม่มีผ้าเย็นแปะเคยดูหนังผีดังผีจีนไหมกระโดดหยุดเลยน่าจังงังมีมนก็ไม่บอกนะมีหน้าทองนะทำให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยิ้มได้ขนาดนี้ยิ้มหน้าบานเลยอะที่ผ่านมาลืมไปเออ